สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเลิฟพี่ลมเอาสูงเนินวันนี้จะมาทำกอไก่มีสระอาด้วยใช่ไหมใช่ โอเคอ่านว่าอะไรสระอา อ่านว่ากอไก่สระอ่านว่า นกอะไรนกอะไร แบบนี้ นกอะไรนกกาน กอีกาแบบนี้นะคะ